우리 같이 합독하신 말씀으로 신령한 것을 알고 알라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. จากพจนาที่เราได้อ่านไปนะคะวันนี้เราจะแบ่งปันคำเทศนาในหัวข้อนี้ก็คือรู้และเข้าใจของประธานจากพระวิญญาณ 우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들도 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ฉะนั้นก่อนอื่นเลยนะคะขอให้ทุกท่านที่นมัสการที่นี่นะคะแล้วก็ผู้ที่นมัสการออนไลน์กับเราทางบ้านนะคะขอให้ความเชื่อ 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. ขอให้ท่านหันไปหาคนข้างๆท่านแล้วอวยพรพวกเขาด้วยกันนะคะ 하나님은 당신에게 신령한 복을 주셨습니다. เจ้าได้ประทานพระพรแห่งพระวิญญาณให้แก่ท่านพระเจ้าประทานพระพรแห่งพระวิญญาณให้แก่ท่านอาเมน 저와 여러분들은 신령한 복을 받을 자격이 있습니다. พวกเรามีคุณสมบัตินะคะในการรับพระพรจากพระวิญญาณ 이유는 뭐냐? เหตุผลคืออะไร 우리가 나온 것이 아니라 하나님이 우리를 이 자리에 불러주셨기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าพวกเราไม่ได้มาสถานที่นี้เองนะคะแต่พระเจ้าทรงเรียกเรามาในสถานที่นี้นั่นเอง 오늘 제목이 신령한 것을 알고 알랍니다. หัวข้อในวันนี้นะคะคือรู้และเข้าใจของประธานจากพระวิญญาณ 아는 정도의 수준이 아니라 เราจะต้องไม่ใช่อยู่ในระดับแค่รู้เท่านั้น 또 알고 계속 알려는 거예요. แต่เราจะต้องรู้แล้วรู้อีกแล้วก็รู้ต่อไปเรื่อย 그래서 반드시 알아야 될 것이 있다는 겁니다. ๆเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องรู้โดยเด็ดขาด 저와 여러분들은요 지금 인생을 살고 있어요. ดังตอนนี้นะคะพวกเราทุกคนล้วนใช้ชีวิต 인생이라는 거 뭐냐? 우리의 스토리를 써가고 있는 겁니다. การที่บอกว่าใช้ชีวิตแปลว่าอะไรแปลว่าเรากำลังเขียนสตอรี่หรือเรื่องราวในชีวิตของเรา 우리 어린 아이들부터 어른까지 ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ 지금까지 그랬고 오늘도 그렇고 앞으로도 우리는 우리의 이야기를 써가고 있어요. ก็คือจนถึงตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นหรือว่าตอนนี้ 근데 먼저 알아야 될 것이 뭐냐면요. แต่ก่อนนะคะก่อนนั้นเราจะต้องรู้อะไรก่อนข้อที่หนึ่ง 성경이 이야기하는 그 이야기를 우리가 알고 있어야 เราจะ 됩니다. ต้องรู้เรื่องราวนะคะที่ถูกกล่าวไว้ตั้งแต่ปีก่อน 그래서 대표적으로 저와 여러분들이 알아야 되는 것이 뭐냐면요. ดังนั้นคนที่เป็นตัวแทนหลักๆเลยหลักๆเนี่ยเราต้องรู้จักใคร 이스라엘의 เรา 문제입니다. จะต้องรู้จักปัญหาของอิสราเอล 왜 이스라엘이 ทำไมอิสราเอล 노예되고 ถึงกลายเป็นทาส 포로되고 กลายเป็นเฉลย 속국되었는지 แล้วก็กลายเป็นวงเพื่อน 그것이 우리랑 무슨 상관이 있는지 แล้วปัญหาเรานี่มันเกี่ยวข้องอะไรกับเรา 저와 여러분들은 이 문제를 반드시 알아야 되는 거예요. ปัญหานี้คือปัญหาที่พวกเราทุกคนจำเป็นต้องรู้ 이스라엘은요 คนอิสราเอล 성전에 자기들의 삶을 드렸어요. เขาถวายชีวิตของเขานะคะเพื่อพระวิหารของพระเจ้า 모든 삶을 성전 중심으로 살았어요. เขาใช้ชีวิตโดยมีศูนย์กลางทั้งหมดในชีวิตของเขาได้อยู่ที่พระวิหาร 하박국 2장 20절에 보면은요 ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมฮาบาคุกบทที่2ข้อที่ 여호와 하나님이 그의 성전에 계시니 그 앞에서 너희들은 잠잠할지어다 그랬어요. 20ได้บอกไว้แบบนี้นะคะว่าแต่พระเยโฮวาสถิตในพระนิเวศบริสุทธิ์ของพระองค์จงให้ทั่วทั้งแผ่นดินโลกสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์เถิด 하나님이 아무데나 계시는 것이 아니에요. พระเจ้าไม่ได้อยู่กับที่ไหนก็ได้ 성전에 계셔요. แต่พระเจ้าพระองค์ทรงประทับอยู่ที่พระวิหาร 그 하나님이 성전에 계시기 때문에요. และเพราะพระเจ้าทรงอยู่ที่พระวิหาร 그 주변들은요. ทุกคนที่อยู่รอบข้าง 그 세상은요. 그 하나님 앞에 잠잠해야 돼요. โลกนะคะทั่วแผ่นดินโลกเนี่ยจะต้องสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์ 그렇게 이스라엘 사람들은요. 성전의 중요함을 알고 성전 중심으로 살았어요. เพราะแบบนี้ค่ะคนอิสราเอลเขาถึงให้ความสำคัญกับพระวิหารนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่ที่พระวิหาร 문제는 뭐냐? แต่ปัญหาของพวกเขาคืออะไร 그 성전의 주인 되신 그리스도가 없는 거예요. เขากลับไม่ได้มองเห็นว่าเจ้าของหรือตัวเอกของวิหารนั่นคือพระคริสต์ 요한복음 2장 13절에서 21절에 보니까는요. ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่2ข้อที่13ถึง 예수님이 유월절이 돼서 หลังจากที่ถึงวันปัสกาที่เยซู 이제 성전으로 들어가셨어요. พระองค์ได้เข้าไปในพระวิหาร 그랬더니 그 성전에서요. แล้วในพระวิหารนั้น 물건을 팔면서 타락한 모습이 보이는 거예요. พระองค์กลับมองเห็นสภาพของวิหารที่เสื่อมเพราะมีการค้าขายสินค้า 그러니까 예수님이 그 사람들을 보고 พอพระเยซูที่เห็นผู้คน 이 성전은 기도하는 곳인데 이럴 수가 있느냐? พระองค์ก็เลยบอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นวิหารของที่แห่งการอธิษฐาน 화를 내시면서요. พระองค์ก็โมโห 그
그 성전에 있는 그 물건들을 다 แล้ว 던졌어요. พระองค์ก็ทำการโยนนะคะเครื่องข้าวของคว่ำโต๊ะเลยทุกอย่างที่อยู่ในวิหาร 그러니까 사람들이 뭐라고 얘기하느냐? ผู้คนก็เลยบอกกับพระองค์ว่าอย่างไร 당신이 이럴 거라면 당신이 표적을 보여라. บอกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นพระองค์จริงแสดงหมายสำคัญให้เห็นที่ 그러니까 예수님께서 하신 말씀이 แล้วหลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ก็ตรัสว่า 이 성전을 헐라. ถ้าทำลายวิหารนี้ 그럼 내가 3일 만에 다시 일으키리라. แล้วเราจะสร้างขึ้นภายใน3 วัน 그 세상 그 얘기를 들은 사람들이 이해를 못하는 ดัง 거예요. นั้นคนที่ได้ยินพระเยซูคริสต์พูดแบบนี้ก็ไม่เข้าใจไม่ได้ 46년에 걸쳐서 지은 이 성전이 ว่าวิหารเนี่ยเขาที่ใช้เวลาสร้างกันมากว่า 도대체 저 사람이 누구길래 3일 만에 แต่เขาคนนี้เป็นใครกันแน่มาบอกว่าภายใน3 วัน 다시 세운다는 거냐? จะ 헐고. สร้างวิหารเนี่ยขึ้นมาใหม่ 그러니까 21절에 뭐라고 예수님께서 말씀하시냐? ถ้าเราดูในข้อที่21นะคะได้บอกว่า 저들이 내가 성전이 된 내 육체가 성전이 된 사실을 모른다는 ได้ 거예요. บอกมาเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าพระเยซูคริสต์แท้จริงแล้วเนี่ยวิหารนี้คือพระกายของพระองค์ 이스라엘 사람들은요 성전은 알았지만 그 성전의 주인 되시고 머리 되신 그리스도를 모르는 거예요. แต่สำหรับอิสราเอลเขารู้จักพระวิหารก็จริงแต่เขาไม่รู้จักพระคริสต์ผู้เป็นศีรษะของวิหารนั้น 그러니까 노예가 될 수밖에 없는 เพราะ 거죠. วันนี้เขาถึงต้องตกเป็นทาสโดยไม่มีทางเลือก 이스라엘 사람들은요 แล้วคนอิสราเอล 성경의 하나님을 믿었어요. พวกเขาเชื่อนะคะว่าในพระคัมภีร์ในเรื่องของพระเจ้า 그래서 성경의 모세 오경을 그 사람들은 따랐어요. แล้วพวกเขาก็ตามและติดตามเป็นจำนวน 심지어는 그 말씀을 외우고 자녀들한테 전달했어요. ถึงขั้นที่ท่องจำนะคะแล้วก็ถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับลูกหลาน 그러나 요한복음 5장 39절에 보면 แต่ถ้าเราไปดูนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 39 너희가 영생을 얻는 줄 알고 이 성경을 상고하거냐 이 성경은 나에 대해서 증거한 거다. บอกว่าพวกท่านค้นในพระคัมภีร์เพราะท่านคิดว่าในนั้นมีชีวิตนิรันดร์และพระคัมภีร์นั้นเองเป็นพยานให้กับเรา 그 성경이 그리스도에 대해서 증거한 사실을 놓친 거예요. พวกเขากลับสูญเสียขาดความจริงที่ว่าพระคัมภีร์เนี่ยกำลังเป็นพยานหลักฐานให้กับพระเยซูคริสต์ 이스라엘 사람들은요 งั้นชนอิสราเอล 율법을 따랐고 พวกเขาเนี่ยติดตามธรรมบัญญัติ 율법을 지키기 위해서 이들은요 몸부림을 쳤어요. เขาใช้ชีวิตนะคะดิ้นรนแบบว่าเคร่งสุดขีดเลยที่จะรักษา 근데 이들이 놓친 게 뭐냐? แต่สิ่งที่พวกเขาสูญเสียไปก็คืออะไร 그 율법을 완성하신 그리스도를 놓친 거예요. เขาสูญเสียพระคริสต์ผู้ที่ทำให้ธรรมบัญญัตินั้นสมบูรณ์ไป 사도행전 28장 23절에 보면은요 ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมกิจการบทที่ 28 ข้อที่ 23 바울이 뭐라고 얘기하느냐? เปาโลเนี่ยได้กล่าวว่าอะไร 바울이 하나님 나라에 대해서 증거하면서 เปาโลเนี่ยได้กำลังกล่าวแล้วก็เป็นพยานถึงแผ่นดินของพระเจ้า 모세의 율법과 선지자가 예수에 대해서 증언한 사실을 증거하는 แล้ว 거예요. ก็ได้ชักชวนนะคะแล้วก็เป็นพยานหลักฐานเกี่ยวกับธรรมบัญญัติของโมเสสแล้วก็ของพวกผู้เผยชนะว่าเป็นการที่มาโดยพระเยซู 이 율법의 진짜 목적은 뭐냐? นั้นเป้าหมายที่แท้จริงของธรรมบัญญัติคืออะไร 그리스도를 나타내기 위함이에요. คือเพื่อที่จะสำแดงหรือแสดงพระคริสต์ 근데 그 그리스도는 잃어버리고 แต่พวกเขากลับสูญเสียพระคริสต์ไป 율법만 따랐기 때문에 이 사람들은요 속국될 수밖에 없는 แล้ว 거예요. ก็ติดตามแค่ธรรมบัญญัติพวกเขาเหล่านี้เลยเป็นเมืองขึ้นอย่างไม่มีทางเลี่ยงใด 이게 이스라엘의 문제만이 아니고요. ๆแล้วปัญหานี้นะคะไม่ใช่แค่เป็นปัญหาอิสราเอลเท่านั้น 이 세상의 문제가 될 수 문제고 우리 교회도 문제가 될 수 อาจ 있어요. จะเป็นปัญหาของโลกนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นปัญหาของคริสตจักรของเราก็ได้ 우리 교회는요 เห็นคริสตจักรของเรา 겉으로 보여지는 성전 성경 율법이 아니라 그리스도가 ต้องไม่ใช่แค่วิหารนะคะหรือพระคัมภีร์หรือธรรมบัญญัติเท่านั้น 그 그리스도를 나타내는 것이 교회의 사명입니다. แต่จะต้องเป็นคริสตจักรนะคะที่ถือครองหน้าที่ในการสำแดง 그래서 여러분들이 이스라엘의 문제를 반드시 알면은요 แต่ถ้าเรารู้จักปัญหาของอิสราเอลแล้ว 이스라엘의 답이 뭔지를 알 수 เรา 있어요. ก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าอะไรคือคำตอบของอิสราเอล 이스라엘의 답은요 애굽입니다. คำตอบของอิสราเอลนะคะก็คืออียิปต์ 이 애굽의 진짜 의미를 알면은요 ถ้าพวกเรารู้จักความหมายอียิปต์อย่างแท้จริง 답은 한 가지밖에 없어요. คำตอบจะมีแค่ข้อเดียว 답은 출이에요. 출. การคำตอบนั้นก็คืออพยพ 출애굽입니다. คือการอพยพมาจากอียิปต์ 다른 게 중요하고 다른 게 우선순위가 ไม่ 아니에요. ใช่สิ่งอื่นที่สำคัญไม่ใช่สิ่งอื่นที่เป็นความสำคัญอันดับแรก 애굽에서 나오는 거예요. แต่สิ่งแรกเลยคือต้องออกมาจากอียิปต์ 구원이에요. นั่นคือความรอด 그래야 여러분들이요 강야를 이해할 수 있는 거예요. แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเราถึงจะเข้าใจถิ่นทุรกันดารได้ 애굽에서 빠져나온 그 강야를 어떻게 이해할 수 있느냐? เราจะสามารถเข้าใจถิ่นทุรกัน
เชิญหลังจากที่เราอพยพมาจากอียิปต์ได้ยังไง 애국과 가나안을 이해해야 เรา 돼요. จะต้องเข้าใจอียิปต์ก่อนแล้วเราต้องเข้าใจคานาอัน 아직 불신자들은 애굽에 살고 있지만 애굽에서 빠져나온 우리의 삶은요 강야의 สำ 삶입니다. หรับผู้ไม่เชื่อนะคะก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์แต่พวกเราเนี่ยที่ออกมาจากอียิปต์อยู่ในถิ่นทุรกันดาร 근데 강야를 살아가는 우리한테 가장 중요한 게 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับพวกเราที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 애굽을 기억하는 คือ 거예요. การที่เราต้องจดจำและนึกถึงอียิปต์กันนะ 그러면 우리는요 แล้วพวกเรา 이 강야 생활은 가나안을 가기 위한 준비예요. ก็จะสามารถรู้ได้ว่าถิ่นทุรกันดารเนี่ยคือการเตรียมเพื่อเราจะเข้าสู่ 근데 그 애굽을 기억하고 애굽 기억하지 않고 애굽에 대한 출애굽에 대한 감사 간격이 없다. ถ้าสมมติเราไม่จดจำอียิปต์เลยไม่นึกถึงอียิปต์แล้วก็ไม่มีการขอบคุณ 강야는 그 고통 자체입니다. ถิ่นทุรกันดารนะคะจะกลายเป็นความทุกข์ 그래서 우리가 강야길을 가면서요 และในขณะที่เราเดินทางในถิ่นทุรกันดาร 출애굽에 대한 감사, เราต้องมีคำขอบคุณต่ออียิปต์ 가나안에 대한 소망을 가지고 살아가는 거예요. เราก็ต้องใช้ชีวิตโดยมีความหวังที่คานาอัน 하나님의 목적은 출애굽이 목적이 아니라 가나안이 진짜 목적이에요. เป้าหมายของพระเจ้าไม่ได้เป็นการอพยพออกจากอียิปต์แต่เป้าหมายที่แท้จริงของพระเจ้าคือคานาอัน 그래서 가나안은 끝이 아니라 시작인 เพราะ 겁니다. วันนี้คานาอันถึงไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้น 이게요 이스라엘의 유일한 답이에요. คือคำตอบเดียวของอิสราเอล 이 답이 됐을 때 노예에서 해방됐고 포로에서 빠져나오고 속국에서 자유를 얻은 เมื่อ 거예요. สิ่งนี้นะคะเป็นคำตอบก็คือหลุดพ้นออกมาจากการเป็นทาสออกมาจากการเป็นเฉลยและเพื่อได้รับอิสรภาพจากการเป็นเมืองขึ้น 그래서 이스라엘의 미래는 어떻게 되느냐? แล้วต่อมาอนาคตของอิสราเอลจะเป็นยังไง 이스라엘의 미래는 이스라엘입니다. อนาคตของอิสราเอลก็คืออิสราเอล 이스라엘이 얼마만큼 이 문제와 답을 알고 있느냐가 이스라엘의 미래예요. อนาคตของอิสราเอลนั้นขึ้นอยู่กับการที่ว่าอิสราเอลนั้นรู้จักปัญหา 그 이스라엘의 미래는 이스라엘의 미래가 아니라 우리의 และ 미래입니다. อนาคตอิสราเอลนั้นไม่ใช่ของอิสราเอลเท่านั้นแต่ 그 이스라엘의 미래는요 แต่อ 예루살렘이에요. นาคตของอิสราเอลนั้นก็คือเยรูซาเล็ม 더 가까운 미래는 แต่ 성전이에요. ว่าที่เป็นอนาคตที่เข้ามาใกล้กว่านั้นก็คือวิหารพระวิหาร 그래서 이스라엘이 미래를 아는 시침이라면 ถ้าเกิดว่าอนาคตอิสราเอลเนี่ยเป็นเหมือนเข็มชั่วโมง 예루살렘은 분침이요 성전은 เยรูซาเล็มก็คือ 초침이에요. เข็มนาทีนะคะแล้วก็พระวิหารนั่นก็คือเข็มวินาทีนั่นเอง 저와 여러분들이요 반드시 ดังนั้นพวกเราทุกคน 하나님이 선택한 이스라엘의 문제와 답과 미래를 아는 것이 우리를 아는 겁니다. การที่เรารู้จักเนี่ยปัญหาคำตอบและอนาคตของอิสราเอล 이게요 성경에서만 기록됐고요 세상이 알지 못하는 นี่เป็น 이야기예요. เรื่องราวนะคะที่มีบันทึกไว้ในเพียงแค่ในพระคัมภีร์เท่านั้นแต่เป็นเรื่องราวที่โลกนี้ไม่รู้จัก 더 나아가서는요 แล้วมากยิ่งไปกว่านั้นอีก 이스라엘의 대표적인 이야기인데도 불구하고 이스라엘이 모르는 얘기예요. ถึงแม้อิสราเอลนะคะจะเป็นเป้าหมายหลักเลยในการพูดถึงเรื่องนี้แต่แม้แต่ตัวของอิสราเอล 근데 저와 여러분들은요 반드시 이 이야기를 알고 있어야 แต่ 돼요. สำหรับพวกเรานะคะมันคือเรื่องราวที่เราจำเป็นต้องรู้เอาไว้ 그리고 또 하나요 แล้วต่อมาข้อที่สอง 모르면 안 되는 이야기가 있습니다. มันมีเรื่องราวนะคะที่เป็นเรื่องราวที่ไม่รู้ไม่ได้ 그게요 저와 여러분들이 늘 얘기하는 ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพูดกันมาเสมอ 창세기 3장 6장 11장이에요. คือปฐมกาลบทที่3 6แล้วก็11 창세기 3장에는요 ปฐมกาลบทที่ 우리 인간이 3คือการที่เราที่เป็นมนุษย์ 하나님을 떠나 주인 된 겁니다. ถูกแยกขาดจากพระเจ้าแล้วมีตัวเองเป็นเจ้านายชีวิต 하와가 하나님의 말씀에 불순종해서 เอวาไม่เชื่อฟังพระชนะของพระเจ้า 선악과를 따먹었어요. แล้วก็เป็นผลในการรู้ดีรู้ชั่วมากิน 그건 하와의 이야기가 아닙니다. เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเอวานะคะ 하와 이야기로 끝나면 우리한테 아무 내용이 없죠. ถ้าสมมุติมันเป็นเรื่องที่จบแค่เรื่องของเอวาเท่านั้นมันก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา 우리가 우리의 삶 속에서 우리가 살아가면서 찾아오는 문제와 사건 속에서 내가 주인 되면 แต่ถ้าเกิดว่าปัญหาที่เราเจอในชีวิตของเราหรือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วเราให้ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้านายในชีวิต 저와 여러분들은 하와처럼 똑같이 선악과를 따먹은 นั่นก็ 거예요. แปลว่าเราก็เป็นเหมือนกับเอวาเลยที่เรากำลังเป็นผลในการรู้ดีรู้ชั่ว 왜 하나님이 에덴 동산에 선악과를 심어놨습니까? ทำไมพระเจ้าถึงปลูกผลในการรู้ดีรู้ชั่วไว้ในสวนเอเดน 이유는 한 เห 가지거든요. ตุผลมีแค่ข้อเดียว 하나님이 창조주, 우리는 피조물. เพื่อให้รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างและเราเป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้า
그때에만 하나님이 주신 모든 것을 누릴 수가 있는 거예요. แล้วในตอนนั้นแหละเราถึงจะสามารถทำทุกอย่างได้เต็มที่เลยกับสิ่งที่พระเจ้า 그래서 저와 여러분들이요, เพราะแบบนี้ค่ะพวกเรา 이 창세기 3장은 ในปฐมกาลบทที่ 3 지금까지도 계속돼 왔고 지금도 되고 있고 앞으로도 계속 될 문제입니다. คือปัญหาที่มาจนถึงตอนนี้แล้วก็มาเกิดขึ้นตอนนี้แล้วก็เกิดขึ้นอีกต่อไปเรื่อยๆในอนาคต 내가 주인 되는 순간 ณวินาทีที่มีตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของหรือเจ้านายชีวิต 우린 또 창세기 3장으로 돌아간 พว 거예요. กเราก็จะกลับไปอีกกลับไปหาปฐมกาลบทที่ 3 อีก 그 돌아간 내가 แล้วเราที่กลับไป 가정으로 가면, ถ้าไปในครอบครัว 그래서 가정의 사람들이 그걸 전부 놓치면 หรือว่าคนในครอบครัวของเราก็สูญเสียเรื่องนี้เหมือนกันหมด 그 가정은 네피림 가정이 되는 ครอบ 겁니다. ครัวเราครอบครัวนั้นจะกลายเป็นครอบครัวของเนฟิลิม 그런 사람들이 모여서 사는 곳은 แล้วที่ผู้คนแบบนี้อาศัยอยู่รวมกัน 바벨탑을 쌓는 사회요 나라가 되는 ก็ 거예요. จะกลายเป็นประเทศแล้วก็สังคมที่ทำการสร้างหอคอยหอบาเบล 그래서 이 사실을 가지고 เพราะแบบนี้ค่ะเราถึงต้องถือครองความจริงนี้ 정치, 경제, 문화가요 แล้วก็ดูในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจ 이 사실 속에 있는 겁니다. ก็คือสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในความจริงนี้หมดเลย 그러니까 사실은 진짜 맞지 않는 말들을 하는 거예요. เขาก็เลยได้พูดค่ะแล้วก็ใช้คำพูดที่มันไม่ถูกต้อง 그래서 정치인들이 하는 이야기들이요. ในนี้เป็นเรื่องคำพูดของพวกนักการเมือง 그들이 실력이 없습니까? 능력이 없습니까? เขาไม่มีความสามารถหรอกคะหรือว่าเขาไม่มีกำลังหรือไม่มีอำนาจ 실력도 있고 능력도 있는데요. เขามีทั้งความสามารถนะคะแล้วก็มีทั้งอำนาจ 말하는 수준은요. แต่ระดับการพูดของพวกเขา 자기들 수준이 자기 수준. คือระดับของตัวเขาเอง 그러니까 하나님 수준이 되면은요. ถ้าสมมติว่าเขาอยู่ในระดับพระเจ้า 자기 수준으로 얘기하는 그게 이해가 안 되는 거죠. ก็พอเขาพูดเนี่ยในระดับของตัวเขาเองเขาจะไม่สามารถเข้าใจได้ 수준이 낮은 คือ 거죠. ระดับมันเป็นระดับต่ำนั่นเอง 그래서 여러분들은 이것이 구별될 줄 알아야 พว 돼요. กเรานะคะต้องแยกแยะเรื่องนี้ให้เป็น 그래서 이 문제가 거듭이 되면 개인의 상태가 어떻게 되느냐? แล้วถ้าสมมติปัญหานี้มันยังคงเกิดขึ้นสภาพส่วนตัวของเรามันจะเป็นยังไง 개인의 상태가 불신 상태냐, 믿음 상태냐에 따라서 달라지는 และสภาพ 겁니다. ของเรามันก็จะต่างกันออกไปนะคะตามสภาพว่าสภาพตอนนี้เราเป็นสภาพที่เชื่อ 여러분들은 불신자 상태랑 불신 상태가 구별이 돼야 돼요. เราต้องแยกแยะให้เป็นนะคะในเรื่องของสภาพของผู้ไม่เชื่อกับสภาพของความไม่เชื่อ 불신자는 아무리 뛰어나도 ผู้ไม่เชื่อเนี่ยไม่ว่าเขาจะแบบดีแค่ไหนก็ตาม 사단의 자녀입니다. เขาก็ยังคงเป็นลูกของซาตาน 신자는요 아무리 부족해도 하나님 แต่ 자녀입니다. สำหรับผู้เชื่อถึงแม้ว่าจะอ่อนแอแค่ไหนขัดสนแค่ไหน 지옥은 사단의 자녀가 가는 거고 แน่นอนว่านรกเนี่ยคือที่ที่ลูกซาตานไป 천국은 하나님의 자녀가 가는 แต่ 거예요. สวรรค์คือที่ที่ลูกของพระเจ้าไป 그래서 신자와 불신자는요 분명히 구별이 돼요. แน่นอนว่าผู้เชื่อผู้ไม่เชื่อถูกแบ่งแยกกันอย่างสิ้นเชิง 그러나 신자가 แต่ถ้าเป็นผู้เชื่อ 이 사실에 대한 이 믿음이 떨어지면요 แต่กลับไม่มีความเชื่อในความจริงนี้ 그 나머지 삶은 불신자와 똑같아요. ชีวิตที่เหลืออยู่ของเขานะคะจะเป็นเหมือนอย่างผู้ไม่เชื่อ 내가 천국에 대한 소망, ความหวังเกี่ยวกับการที่เราไปสวรรค์ 하나님의 자녀에 대한 확신이 없으면 ความมั่นใจที่เป็นลูกของพระเจ้าถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ 우리한테는요 금방 우상이 생깁니다. พวกเราเนี่ยแป๊บเดียวเลยลูกเคารพก็จะเกิดขึ้นเราจะสร้างลูกเคารพ 그럼 절대 평안함이 없지요. แล้วแน่นอนเราจะไม่พบกับสันติสุข 그러니까 정신적으로 힘들지요. ฝ่ายเนี่ยความคิดจิตใจเราก็จะยากลำบาก 육신적으로 힘들지요. ทางเนื้อหนังก็ทนทุกข์ 그 사실은 그대로 우리 후대들에게 전달되는 ความ 거예요. จริงเนี่ยเราก็จะส่งต่อแบบเดิมแบบนี้แหละให้กับลูก 우리 개인의 상태가요. นั้นสภาพส่วนตัว 이 사실을 확실히 인정을 해야 เราจะต้องมั่นใจในความจริงนี้ 불신 상태에서 빠져나오는 เรา 겁니다. ถึงจะสามารถหลุดพ้นออกมาจากสภาพของการมีความไม่เชื่อได้ 이걸 우리가 날마다 체크를 안 하면요. และเรื่องนี้ถ้าเราไม่เช็คหรือไม่ตรวจสอบตัวเองทุกๆวัน 우리는 분명히 불신자는 아닌데도 불구하고 불신 상태 속에서 เราอาจจะไม่ใช่ผู้ไม่เชื่อแต่เราจะเข้าไปสู่สภาพของความไม่เชื่อ 불신자 수준으로 사는 แล้ว 거예요. เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ในระดับเดียวกับผู้ไม่เชื่อ 그래서 모르면 안 되는 แต่ 이야기라는 มัน 거예요. ถึงเป็นเรื่องราวที่ไม่รู้ไม่ได้ 세상의 것은요. สิ่งที่เป็นของโลก 모르면 세상 사는데 힘들죠. ถ้าเราไม่รู้สิ่งที่เป็นของโลกแล้วก็อาศัยอยู่ในโลกเนี่ยเราก็จะยากลำบากในโลก 근데 성경에 기록된 이 말씀은요. แต่พระเจ้าที่บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์นี้ 사람의 수준이 아니라 하나님 มันไม่ใช่ 수준이에요. ระดับของมนุษย์แต่มันคือระดับของพระเจ้า 그래서 이 문제를 우리가 정확히 모르면 งั้นถ้าเราไม่รู้จักปัญหานี้อย่างชัดเจน 힘든 정도가 아니라 เราจะไม่ใช่แค่
우리의 미래가 อนาคตของเรา 힘든 거죠. จะลำบากตลอดไป 그리고요. 또 하나는 뭐냐? แล้วอีกหนึ่งอย่างคืออะไร 알면서도 안 되는 문제가 있어요. ก็คือปัญหาหรือเรื่องราวนะคะที่รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังทำไม่ได้ 알면서도 안 되는 이야기가 있습니다. มันมีเรื่องราวที่ค่ะที่รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังทำไม่ได้ 그게 뭐냐? ก็คืออะไร 우리 가문과 นั่นก็คือครอบครัว 가정의 สายตระกูล 영적 문제예요. เป็นปัญหาของครอบครัวและสายตระกูล 어느 가정이나 ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว 어느 가문이나 영적 문제가 สายตระ 있습니다. กูลไหนล้วนมีปัญหาฝ่ายเดียว 내용만 다를 뿐이지 다 있어요. มีทั้งหมดเลยทุกครอบครัวแต่ต่างกันแค่เนื้อหา 문제는 이 가문과 가정의 영적 문제가 ปัญหาคือปัญหาฝ่ายวิญญาณของครอบครัวและสายตระกูล 나의 영적 문제가 된 겁니다. สิ่งนี้มันกลับกลายมาเป็นปัญหาฝ่ายวิญญาณของตัวเราเอง 그럼 실제 나의 영적 문제면 ถ้ามันเป็นปัญหาฝ่ายวิญญาณของเราเองจริงๆเนี่ย 내가 어떻게 노력하고 애써서 해보겠는데 เราอาจจะลองพยายามแล้วลองแบบว่าแก้ไขมันดูลองพยายาม 정확하게 이 영적 문제는 내 게 아닙니다. แต่ถ้าพูดที่ชัดเจนนะคะปัญหาฝ่ายวิญญาณนี้แท้จริงมันไม่ใช่ของเรา 우리 쭈이 전도서가 갖고 있는 이 종이요. กระดาษนี้นะคะที่ผู้ช่วยศรีมาที่เนี่ยมี 이거 뭐 그게 크게 대단한 겁니까? มันดูยิ่งใหญ่ไหมคะมันดูพิเศษนะ 제가 이거 버릴 수도 있잖아요. อาจารย์อาจจะไปโยนทิ้งก็ได้ 그럼 저는 혼나요. มันก็จะกลัวแน่นอนกลัวอาจารย์แน่ 왜냐 내 게 아니기 때문에. เพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่ของอาจารย์ 근데 저거보다 훨씬 더 좋은 이 휴대폰이요. 제 거기 때문에 제 마음대로 할 수 แต่อา 있어요. จารย์กับมีโทรศัพท์นะคะที่มันดีกว่ากระดาษนี้มากเลยแต่เนื่องจากมันเป็นของอาจารย์ 영적 문제가 내 것이 맞다면 แต่ถ้าเกิดว่าปัญหาฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันใช่ของเราจริง 내 마음대로 되는데 ๆทุกอย่างเราสามารถแก้ไขมันตามใจเราได้ 내 것이 แต่ 아니에요. เนื่องจากมันไม่ใช่ของเรา 나로부터 시작된 것이 아니라 มันไม่ได้เริ่มต้นจากตัวเรา 우리 가정 가문으로부터 시작됐고 창세기 3장부터 시작된 거기 때문에 มันเริ่มต้นมาจากครอบครัวและสายตระกูลของเรา มันเริ่มต้นมาจากปฐมกาลบทที่ 그 주인 거예요. 3เพราะแบบนี้ 그 시작한 사람의 거예요. ถึงเป็นของเจ้าของนะคะหรือเป็นของที่ผู้ที่เริ่มต้น 마치 예를 들면요. ถ้าให้ยกตัวอย่าง 아니 한국에 급히 가겠다는 사람이 สมมติคนที่แบบเกาหลี 저 เกาหลีเร่งด่วน 저한테 큰 물건을 맡겨놓고 갔어요. แล้วก็เอาของที่เป็นของใหญ่เนี่ยมาฝากให้อาจารย์ 그럼 제 건 아니잖아요. ถ้าของที่มาฝากเนี่ยแปลว่าไม่ใช่ของอาจารย์ 근데 제 마음대로 안 되잖아요. แล้วอาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะแตะต้องของเนี่ยได้ตามใจอาจารย์ 그러나 일단 제가 갖고 있잖아요. แต่ว่าอย่างแรกเลยคืออาจารย์เนี่ยมีครอบครอง 그게 가문과 가정으로부터 나한테 흐른 영적 เนี่ย 문제입니다. ก็เหมือนปัญหาฝ่ายวิญญาณที่มันส่งต่อกันมาให้กับอาจารย์ 내 것도 아닌데 내 것이 된 거예요. มันไม่ใช่ของเราด้วยซ้ำแต่มันกลับกลายมาเป็นของเรา 그러니까 내 마음대로 할 수 있는 것도 아니에요. แล้วแต่เราก็ไม่สามารถไปควบคุมหรือแก้ไขมันตามใจเราได้ 문제는 ปัญหาก็คือ 이 문제는 계속 반복되고 ปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างเรื่อยๆเลย 지속되고 เกิดอย่างซ้ำ 더 커진다는 ๆแล้ว 거예요. มันก็จะเกิดแบบใหญ่ขึ้นเรื่อย 이 문제는요. ๆซึ่งปัญหานี้ 우리가 애쓴다고 되어지는 문제가 아니라는 ปัญ 거예요. หาที่เราจะพยายามแก้ไขแล้วมันจะแก้ไขได้ 그럼 답이 없느냐? นั่นแปลว่าไม่มีคำตอบหรือเปล่า 답이 없는 문제는 없죠. แน่นอนมันไม่มีปัญหาไหนที่ไม่มีคำตอบ 문제가 있다는 건 반드시 답이 การ 있죠. มีปัญหาแปลว่ามีคำตอบอยู่แล้ว 우리가 정확히 이 문제를 인정하는 ฉะ 겁니다. นั้นเราแค่ต้องยอมรับค่ะในปัญหานี้อย่างแท้จริง 인정할 때서부터 เพราะณวินาทีที่เรายอมรับ 답이 보이는 เรา 거예요. จะเริ่มเห็นคำตอบ 그래서 이게 진짜 문제라면 นั่นถ้าเกิดว่านี่มันเป็นปัญหาแท้ 답은 뭐냐? คำตอบคืออะไร 그 답은요. คำตอบนั้นก็คือ 신령한 거예요. คือสิ่งที่มาจากต้นยาง 이 문제가 ปัญหานี้ 우리 수준으로 해결될 수 있는 문제가 มัน 아니라 ไม่ใช่ปัญหาที่เราสามารถแก้ไขได้ในระดับของเรา 신비하고 신비스럽고 신비스러운 능력만이 이 문제를 해결할 수 있는 ต้อง 거예요. เป็นสิ่งที่มีทั้งความอัศจรรย์และมีคุณค่าเท่านั้น 다시 말해서요. พูดใหม่อีกทีหนึ่ง 신령한 것이 뭐냐? สิ่งที่เป็นของต้นยางคืออะไร 하나님의 영으로만 할 수 있는 거예요. คือสิ่งที่มีเพียงแค่ต้นยางของพระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถทำสิ่งนี้ขึ้นมาได้ 여러분 우리가요. พวกเราค่ะทุกคน 옳고 틀린지를 우리가 구별할 수 있습니다. เราสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิด 대부분 우리가 살다 보면 아 이게 옳다 이게 틀리다 구별할 수 있어요. คนส่วนใหญ่เมื่อใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆเขาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอันนี้ 물론 그것도 구별 못하는 사람이 แต่ 있지만 แน่นอนมันอาจจะมีกลุ่มคนที่ไม่สามารถแยกแยะได้
대부분 우리가 구별할 수 แต่ส่วน 있어요. ใหญ่แล้วสามารถแยกแยะได้ทั้งหมด 문제는 뭐냐? แต่ปัญหาคืออะไร 옳고 틀린 거를 구별할 수 있는데 สามารถแยกแยะได้แล้วว่าไหนถูกอันไหนผิด 내가 가는 저 길이 맞다 틀리다 구별할 수 있는데 สามารถแยกแยะได้แล้วว่าทางที่เราจะไปเนี่ยทางเนี้ยคือทางที่ถูกต้อง 문제는 옳은 길로 우리가 갈 수 있는 힘이 없다는 แต่ 거예요. ปัญหาก็คือรู้ทั้งรู้ว่าเนี่ยมันเป็นทางที่ถูกแต่ก็ไม่มีกำลังที่จะเดินในทางที่ถูก 그때 필요한 게 뭐냐? ฉะนั้นในตรงนั้นสิ่งที่จำเป็นต่อเราคือ 그 신령한 것이 필요한 거예요. คือสิ่งที่มาจากพระวิญญาณ 더 나아가서요. หรือมากยิ่งกว่านั้นอีก 우리는 옳은 길을 가는 정도가 아니라 이제 옳은 길을 다른 사람을 인도해서 가야 됩니다. เราไม่ใช่แค่ไปในทางที่ถูกต้องคนเดียวแต่เราต้องเป็นผู้ที่นำคนอื่นเข้ามาในทางที่ถูกต้องด้วย 그래서 우리에게요. เพราะแบบนี้พวกเรา 이 옳은 길로 갈 수 있는 신령한 것이 필요한 거예요. เราจำเป็นที่ต้องมีสิ่งที่เป็นของพระวิญญาณนะคะที่จะสามารถนำเราถูกต้องได้ 고린도전서 2장 13절에 보면요. ถ้าเราดูนะคะในพระธรรม1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 13 성령만이 옳은 것을 구별할 수 있다고 분별할 수 있다 그랬어요. ก็บอกว่าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถทำให้เรา 이 제가 말씀드린 이 사실이요. 영적인 사실이기 때문에 ความจริงนี้นะคะที่อาจารย์ได้อธิบายไปมันคือความจริงของ 이 영적인 건 영적인 것으로만 분별할 수 있는 และ 거예요. เพราะว่าเป็นความจริงฝ่ายวิญญาณนะคะถึงต้องใช้สิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณเท่านั้นที่จะสามารถทำให้ 저와 여러분들이 이 사실을 알고 있다, 들을 수 있다. ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยสามารถรับรู้ความจริงนี้แล้วก็สามารถฟังเรื่องความจริงนี้ได้ 일단 들을 수 있다는 것만 해도 감사한 거예요. การที่เราสามารถฟังได้แค่เรื่องเนี้ยเราต้องขอบคุณนะ 이것은 영적인 사실이기 때문에 영적이지 않은 사람은 절대 알아들을 수 없는 เพราะ 거예요. อะไรเพราะนี่เป็นคือความจริงฝ่ายวิญญาณฉะนั้นคนที่ไม่ใช่คนฝ่ายวิญญาณก็ไม่สามารถที่จะฟังเข้าใจได้ 그래서 이 영적인 문제는 영적인 사실로 우리가 답을 얻는 거예요. ฉะนั้นคนที่เป็นปัญหาฝ่ายวิญญาณเราถึงจะต้องรับคำตอบค่ะจากความจริงทางฝ่ายวิญญาณ 그래서 오늘 본문 중에 12장 3절에 보면은요. งั้นถ้าเราดูเนี่ยพระเจ้าหลักของเราในวันนี้นะคะที่พูดถึงบทที่ 12 이 사실을 아는 사람들은요. คนที่รู้จักความจริงนะคะบทที่ 12 ข้อที่ 십자가의 예수님의 죽음을 저주라고 안 3 그래요. เราจะไม่บอกนะคะว่าการตายของพระเยซูคริสต์เนี่ยที่กางเขนนั้นเป็นการสาปแช่ง 그리고 그 저주를 받았다면 그 저주는 우리를 위해서 받은 และ 거예요. การที่เขารับคำสาปแช่งเขาก็จะรู้ได้ว่าที่พระองค์ถูกสาปแช่งก็คือพวกเรานั่นเอง 그러나 이 영적인 사실을 알지 못하는 แต่ 사람들은 สำหรับคนที่เขาไม่รู้จากความจริงทางฝ่ายวิญญาณ 절대 이해할 수 없다는 เขา 거예요. ก็ไม่มีทางเลยที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ 그래서 성령이 아니고는 예수를 주라 시인할 수 없다. ถึงบอกไว้ในนี้ว่าเราไม่สามารถพูดว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ 우리가 신령한 것이 무엇인지를 알 때 이 ฉะนั้นตอนที่เรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นของพระวิญญาณ 사실이 보여지는 เรา 거예요. ก็จะเห็นความจริงนี้ 그래서 저와 여러분들이요. เพราะแบบนี้นะคะพวกเราทุกคน 우리 안에 성령이 내주하시고 인도하시고 역사하신다? ถ้าเกิดว่าในเราเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ด้วยกันกับเราทรงนำเราและทำการงานกับเรา 여러분 어떤 신령한 능력을 바라지 말고 이것이 가장 큰 신령한 거예요. นั่นก็แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องได้รับของวิญญาณอะไรที่มันเยอะกว่านี้อีกแล้วแต่ให้เรารู้ว่าสิ่งเนี้ยที่เราได้รับคือสิ่งที่เยอะที่สุดแล้วหรือดีที่สุดแล้ว 이 신령한 걸 신령한 것으로 받아들이지 못하면 ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณเนี่ยแล้วเราไม่สามารถรับมันสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณของเราได้ 그때부터는 우상에 빠지는 วิ 거예요. นาทีนั้นนะคะเราจะตกลงไปอยู่ในรูปเคารพ 여러분 다시 한번 우상이 뭔지 확인하시면 ขอ 됩니다. ให้เรายืนยันอีกทีหนึ่งนะคะว่ารูปเคารพคืออะไร 우상은 รูป 거짓이에요. เคารพนะคะคือของปลอม 가짜예요. คือการโกหก 헛된 거예요. เป็นสิ่งที่เปล่าประโยชน์และไม่จริง 그렇기 때문에 เพราะแบบนี้ 실체가 มัน 없어요. ถึงไม่มีตัวตน 나중에 시간 지나면 남는 게 없어요. ภายหลังนะคะเมื่อเวลาผ่านไปมันจะไม่หลงเหลืออะไรไว้ 그래서 우상은 속은 거고 เพราะแบบนี้รูปเคารพถึงการเป็นการหลอกลวง 남는 게 있다면 후회만 남는 แต่ถ้า 거예요. สมมติจะให้เหลืออะไรเอาไว้จริงๆจากรูปเคารพนั้นจะเหลือไว้เพียงแค่ความเสียใจหรือความเสียดาย 그래서 오늘 이 신령한 것 중에요. 오늘 본문의 내용이 뭐냐면 은사에 관한 거예요. ซึ่ง 은사. ในวันนี้นะคะพระเจ้าหลักของเรานะคะสิ่งที่มาจากพระวิญญาณเนี่ยในเรื่องของของประทาน 이 고린도 교회 사람들이 คนที่อยู่ในเครื่องจักรโครินธ์ 하나님으로부터 받은 은사를 가지고 พวกเขาเอาของประทานเนี่ยที่ได้รับมาจากพระเจ้า 거기에 대한 답을 못 찾고 바울한테 질문한 ก็ 내용입니다. คือมันเป็นเนื้อหานะคะที่เขาไม่ได้รับคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของประทาน 거기에 바울이 답한 내용이 오늘 본문의 แล้ว 내용이에요. เนื้อหาที่เปาโลตอบพวกเขานะคะก็คือเนื้อหาหลักตรงนี้เลย 은사가 하나님이 주신 신령한 것 중에 하나다. ของประทานเนี่ยมันเป็นของที่เป็นของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่มาจากพระวิญญาณ
근데 그 은사는 하나의 은사다. แต่ของประธานเนี่ยเป็นของประธานเพียงแค่หนึ่งเดียว 곧 성삼일체 하나님으로부터 온 은사라는 หมาย 거예요. ถึงว่าเป็นของประธานที่มาจากพระเจ้าตรีตน 여러분들이 은사를 이해하실 때요. งั้นเวลาที่เราเข้าใจของประธานนะคะ 성삼일체 하나님이 주신 거예요. เราจะต้องรู้ว่าผู้ที่ให้เนี่ยคือพระเจ้าตรีตนท่าน 내가 받고 싶다고 해서 받는 게 มัน 아니에요. ไม่ใช่ว่าเราอยากรับมาหรืออยากได้เราก็เลยได้แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้ 글자 그대로 선물이에요. เหมือนกับคำที่พูดเลยค่ะของประธานหรือของขวัญก็คือต้องประทานมา 내가 주세요 해서 받은 게 มันไม่ใช่ 아니에요. สิ่งที่เราบอกขอหน่อยค่ะแล้วเราก็ได้รับไม่ใช่ 하나님이 일방적으로 주신 แต่เป็น 거예요. การที่พระเจ้าให้โดยพระองค์เองโดยตรงเป็นของประทาน 그래서 여러분들은요. ฉะนั้นพวกเรา 이 은사를 이해하실 때요. เวลาที่เราเข้าใจของประทาน 유일성이 뭐냐? เราจะต้องรู้ว่าอะไรคือซึ่งเป็นหนึ่งเดียว 한 분 하나님으로부터 오신 거예요. มันเป็นของประทานที่มาจากพระเจ้าองค์เดียว 그 은사는 다양하죠. แต่ว่าของประทานที่ได้รับกับมีความหลากหลายความแตกต่าง 지혜와 지식의 말씀을 전하는 은사가 있는가 하면 ก็มีของประทานนะคะในการให้ถ้อยคำของปัญญา 치유하는 은사도 있고 หรือแม้แต่มีของประทานในการรักษาโรค 분별할 수 있는 은사도 แล้ว 있고 ก็มีของประทานนะคะในการแบบแยกแยะ 예언할 수 있는 은사, 방언할 수 있는 은사 หรือมีของประทานนะคะในการพูดภาษาแปลกๆนะคะในการพยากรณ์ 많은 은사들이 있어요. มันมีของประทานมากมาย 그러나 그거는요. แต่สิ่งนั้น 목적은 하나예요. มีเป้าหมายเดียวกัน 하나님이 왜 각자에게 은사를 주셨느냐? ทำไมพระเจ้าถึงให้ของประทานของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป 나를 위해서 주신 것이 พระ 아니라 เจ้าไม่ได้ประทานให้เพื่ออย่างอื่น 내게 은사를 주신 이유는 나를 위해서 주신 것이 아니라 나를 통해서 다른 사람을 돕고 살리도록 주신 ที่พ 거예요. ระเจ้าประทานของประทานให้กับเรานั้นไม่ใช่เพื่อเราไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเราแต่เพื่อที่เราเนี่ยจะไปช่วยกอบกู้คนอื่นและก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ 그러니까 다른 사람의 유익을 위해서 교회의 공동체를 위해서 주신 พระ 거예요. เจ้าได้ให้กับเราเพื่อผลประโยชน์ของคนอื่นและเพื่อประโยชน์ของคอมมูนิตี้ของคริสตจักร 그래서 그 은사가요. ฉะนั้นของประทาน 다른 사람의 유익을 위해서 쓰이는 도구가 돼야지 เราต้องเป็นเครื่องมือนะคะที่มีเพื่อจะใช้ในการเป็นประโยชน์กับผู้อื่น 내가 특별히 나에게만 받은 은사라고 แต่ 하면은요. ถ้าเรามีความคิดว่าเนี่ยมันเป็นของประทานที่เราได้รับเป็นพิเศษ 그 사람은 자기 교만에 빠져서 คนคนนี้จะตกลงไปในการหยิ่งยโส 실패합니다. แล้วสุดท้ายเขาจะล้มเหลว 그리고 그 은사를 계속 잘못 이해하면 교회는요. แล้วถ้าเข้าใจของประธานแบบนี้ค่ะผิดไปเรื่อยๆคริสตจักร 분열이 돼요. จะเกิดการแตกแยก 그래서 결국 교회는 세상으로부터 무시를 แล้ว 받게 ท้าย 돼요. ที่สุดคริสตจักรนะคะจะกลายเป็นที่ที่โลกดูถูก 하나님이 일방적으로 우리에게 주신 선물이에요. จริงๆมันเป็นของประทานหรือของขวัญที่พระเจ้าให้กับเราโดยพระองค์เอง 선물은 좋은 แล้ว 거죠. ของขวัญหรือของประทานเป็นสิ่งที่ดี 근데 그 선물의 의미와 가치를 깨닫느냐 깨닫지 못하느냐가 중요한 แต่ 거예요. มันสำคัญตรงนี้ว่าเราจะเข้าใจความหมายและคุณค่าของของขวัญหรือของประทานนั้นหรือเปล่า 그래서 내가 받은 은사는요. 반드시 성령의 열매랑 연결이 돼야 งั้น 돼요. ของประทานที่เราได้รับมานะคะมันจะต้องมีความเชื่อมโยงกับผลของพระวิญญาณ 그게 갈라디아 5장 22절에서 23절의 นั่น 말씀입니다. ก็คือวจนะนะคะที่อยู่ในพระธรรมกาลาเทียนะคะบทที่ 우리 모든 사람들이 그렇지만 은사를 받은 사람은요. ทุกคนเหมือนกันเลยโดยเฉพาะคนที่รับของประทาน 그 은사를 통해서 하나님과의 관계가 회복돼야 돼요. ผ่านทางของประทานที่เราได้รับนั้นเราจะต้องรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างเรา 그 하나님의 관계가 회복되는 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานพยานที่บอกว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้านั้นถูกรื้อฟื้นแล้วคืออะไร 사랑이 있고 희락이 있고 화평이 있는 거야. ก็คือเราจะเต็มไปด้วยความรักความยินดีและสันติสุข 나는 할 수 없지만 그 하나님과의 관계가 회복되니까 เราตัวเราเนี่ยทำไม่ได้แต่เพราะว่าเราได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า 다른 사람과의 관계 속에서 ในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนมนุษย์หรือคนอื่น 오래 참을 수 있고 ๆเราสามารถอดทนได้ 자비할 수 있고 เรา 양선할 สา 수 มารถ 있는 กรุ 거야. ณาได้แล้วก็อยู่ในความดีได้ 베풀고 기다릴 줄 아는 거예요. เราจะสามารถทั้งแบบรอคอยเขาได้เสร็จแล้วก็ยอมเขาได้ 그러니까 개인이 점점 성장하는 거죠. แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยตัวเราก็จะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้น 이제 진짜 하나님한테 내 중심을 드릴 수 있는 충성할 수 있고 온유할 수 있고 절제할 수 แล้ว 있는 ใน 거예요. ตอนนั้นแหละเราจะสามารถถวายศูนย์การจิตใจเนี่ยเราให้กับพระเจ้าได้และรู้จักความทับตัว 은사를 받은 사람일수록 이 증거가 나타나야지 정확한 은사를 받은 거고 지금 은사를 사용하고 있는 แต่ 거예요. คนที่รับของประทานนะคะจะต้องมีผลของพระวิญญาณแบบนี้ออกมา 이 열매가 나지 않으면 그 은사 때문에 더 เพราะ 힘들어집니다. ถ้าเราไม่มีผลลัพธ์ของพระวิญญาณแบบนี้ออกมาเพราะของประทานที่เราได้รับนั่นแหละตัวเราจะยากลำบากขึ้นไปเรื่อย 그리고 한 몸과 지체예요. ๆแล้วต่อมานะคะในข้อที่
하나님은요 พระเจ้า 어떻게 창조를 하셨느냐? พระเจ้าได้ทำการสร้างยังไงบ้าง 각 종류대로 ตอน 창조하셨어요. ที่พระเจ้าสร้างพระเจ้าได้สร้างตามแต่ละชนิด 나무는 나무의 종류대로, อย่างต้นไม้ก็ตามชนิดของมัน 바다와 물에서 다니는 그 생선들은 생선 종류대로. ปลาที่อยู่ในทะเลนะคะอยู่ในน้ำทั้งหมดก็ตามชนิดของมัน 생선이 아니라 물고기지요. แน่นอนไม่ใช่เป็นปลาที่เรามากินอย่างนี้นะคะเป็นปลาที่ยังมีชีวิตอยู่ในน้ำ 그다음에 날개 있는 모든 새들도 종류대로. หรือแม้แต่นกนะคะที่บินอยู่บนท้องฟ้าทั้งหมดก็ตามชนิดของมัน 집에서 키우는 가축이나 땅에 있는 모든 짐승들도요. หรือแม้แต่สัตว์นะคะที่ทั้งเลี้ยงในบ้านหรือสัตว์ที่เป็นปศุสัตว์ที่เลี้ยงในแผ่นดินทั้งหมด 각 종류별로 พระ 지으셨어요. เจ้าก็สร้างมันนะคะตามชนิดของมัน 호랑이한테서 사자가 나올 수 없어요. แม้แต่แบบในเสือไม่สามารถที่จะพ่อสิงโตออกมาได้ 마찬가지예요. เช่นเดียวกัน 원숭이가 사람 될 수 เหมือน 없어요. กับลิงไม่อาจที่จะไปเป็นคนได้ 그럼 하나님은 창조를 잘못하신 เพราะ 거예요. ว่าการที่บอกแบบนี้แปลว่าเราเข้าใจในเรื่องของการสร้างก็ผิด 원숭이가 사람이 됐다. 창조의 질서, 창조의 원칙이 무너진 ดัง 거예요. นั้นการที่บอกว่าลิงเนี่ยเป็นคนนั่นแปลว่าทำลายและทำลายระเบียบของการทรงสร้างหรือระเบียบดั้งเดิมของการทรงสร้าง 그거는 하나님에 대한 엄청난 죄요. นั่นคือบาปที่ใหญ่มากๆเลยของพระเจ้า 하나님이 답답해 하시는 거지요. แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้พระเจ้าอึดอัดใจนะคะ 하나님은 각 종류대로 지었다고 몇 번을 แต่ 말씀하셨는데 ที่พระเจ้าพูดหลายครั้งมากๆเลยที่บอกพระองค์ทรงสร้างทุกอย่างในตามชนิดของมัน 그걸 무시하고 어떻게 원숭이가 사람이 됩니까? เรากลับกลายเป็นดูถูกในเรื่องนี้แล้วก็ไปบอกว่ามนุษย์กับคนเนี่ยมาจากลิง 모든 피조물은요 สรรพสิ่งทุกอย่างนะสิ่งสำคัญ 창조주 하나님으로부터 나온 거예요. เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าผู้สร้าง 근데 하나님이 지으신 순서가 있잖아요. แต่สำหรับพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงมีในเรื่องของลำดับนะคะในการที่พระองค์ทรงสร้าง 하나님, 인간, 만물입니다. ลำดับที่พระองค์สร้างเนี่ยพระองค์เรียงแบบนี้เป็นพระเจ้านะคะแล้วก็มนุษย์แล้วก็สิ่ง 창조하시는 5일 동안 만물을 창조하시는 5일 동안 계속 좋았더라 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 ใน 하셨어요. วันที่ทั้ง5วันที่พระเจ้าสร้างสิ่งอื่นๆพระเจ้าบอกว่าทรงเห็นว่าดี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  왜냐 그 모든 만물은 เพราะอะไรเพราะว่าสรรพสิ่งทรงสร้างอื่น 하나님의 영광을 위해 인간을 위해 지음받은 ถู 거예요. กสร้างขึ้นเพื่อถวายเกียรติแก่พระเจ้าเพื่อพระสิริของพระเจ้าแล้วก็เพื่อมนุษย์ 그리고 마지막 인간을 지으시고 แต่ภายหลังในวันที่6ที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ 힘이 좋았더라. พระองค์กลับบอกว่าทรงเห็นว่าดียิ่งนัก 모든 만물은요 인간 아래에 있어야 돼요. แต่นั้นทุกสรรพสิ่งทรงสร้างอื่นนะคะจะต้องอยู่ข้างในมนุษย์ 모든 만물이 위로 올라가는 순간 ณวินาทีที่เราให้สิ่งทรงสร้างอื่นเนี่ยไปอยู่เหนือมนุษย์ 창조의 질서는 무너지는 ระ 거예요. เบียบของการทรงสร้างนั้นพังลงมา 그래서 우리가요 이 피조물로서 창조주 하나님과 하나님이 주신 모든 걸 누릴 수 있는 방법이 뭐냐? นั้นเราที่เป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าเนี่ยเราจะสามารถชื่นชมดีในสิ่งทรงสร้าง 조건은 하나예요. 내가 보기에 좋은 것이 아니라 하나님 보시기에 좋으면 되는 거예요. เงื่อนไขนั้นมีแค่ข้อเดียวค่ะก็คือไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าดีแต่เราจะต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าเห็นว่าดีหรือว่าดียิ่งนะ 이 안에 우리가 모든 이 땅에 누릴 것이 다 있는 거죠. เพราะอะไรเพราะในที่เนี่ยในคำนี้เนี่ยมีทุกอย่างแล้วที่มนุษย์เราจะสามารถชื่นชมดีได้ 그래서요 우리는 무엇을 하든지 간에 แล้วต่อมาพวกเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ 한 몸이고 한 지체입니다. เราคืออวัยวะเดียวกันในกายเดียวกัน 내 안에 있는 모든 각 제 몸에 붙어 있는 모든 것은요 ทุกอย่างเลยที่อยู่ในร่างกายของอาจารย์ 다 저를 위한 거예요. ทั้งหมดเนี่ยมีเพื่ออาจารย์ 그렇듯이 เหมือนกัน 하나님에 의해 창조된 피조물들은요 สิ่งทรงสร้างของพระเจ้าเนี่ยที่พระเจ้าสร้างมาทั้งหมด 전부 하나님 보시기에 다 필요한 거고 다 중요한 ทั้งหม 거예요. ดล้วนเป็นสิ่งสำคัญต่อพระเจ้าและเป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นต้องการ 저는 그렇게 생각합니다. 그리고 제가 그것 좀 체험도 해봤고요. อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์นะคะทั้งคิดแล้วก็มีประสบการณ์นิดหนึ่ง 뭐 이렇게 앞에 나오다 보니까 พออาจารย์ออกมายืนอยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างหน้า 교회 대표라고 해서 뭐 목사만 하나님이 귀하게 여기시는 거 บอก 아니에요. ว่าเป็นตัวแทนนะคะของคริสตจักรแล้วเป็นศิษย์ 하나님은 중심을 보시지 외모를 보신다 그러지 พระเจ้า 않았어요. บอกแล้วว่าพระเจ้ามองที่ศูนย์กลางข้างในจิตใจพระเจ้าไม่ได้มองที่รูปร่าง 하나님 보시기에 가장 소중한 사람은요. งั้นคนที่พระเจ้าเห็นว่าพระเจ้าแบบพอพระทัยที่สุด 눈에 보이게 말씀을 전하는 사람도 있을 수 있겠죠. แน่นอนอาจจะเป็นคนที่เนี่ยเรามองเห็นด้วยตาว่าเขาเป็นคนที่ถ่ายทอดพระชนะก็อาจจะเป็นได้ 근데요. แต่จริงๆ
교회에 먼저 일찍 나와서 คนที่มาคริสตจักรนะคะมาเร็วที่สุดเร็วกว่าเพื่อน 교회 앞마당을 쓴다. แล้วก็ไปกวาดลานหน้าคริสตจักร 제가 봤을 땐 하나님 보시기엔 그 사람이 가장 소중한 ที่ 사람이에요. อาจารย์เห็นอาจารย์คิดว่าพระเจ้าอ่ะคงมองลงมาเห็นคนนี้แล้วเห็นว่าคนนี้ 앞마당을 쓸면서 그냥 쓸겠습니까? เพราะว่าคนที่เขากวาดลานหน้าโบสถ์นะคะเขาคงไม่กวาดเฉย 오늘 이 교회 오시는 분들을 위해서 기도하겠죠. ๆเขาคงอธิษฐานแน่นอนเผื่อผู้คนเนี่ยที่จะเข้ามาในโบสถ์ในวันนี้ 이 교회로 인도받는 이 모든 분들이 오늘 하나님의 최고의 은혜를 받게 해달라고 แล้ว 기도하겠죠. ก็แน่นอนเขาก็อธิษฐานแบบนี้ว่าขอให้ทุกย่างก้าวเนี่ยทุกคนที่เข้ามาในคริสตจักรในโบสถ์วันนี้เนี่ยเขาจะได้พวกคุณจากพระเจ้า 그들을 통해서 하나님이 영광을 받아달라고 기도하겠죠. แล้วแน่นอนเขาก็อธิษฐานแบบนี้ว่าองค์ผ่านทางพวกเขาเหล่านี้ที่มาขอให้พวกเขาได้รับ 그거 쓰면서 잠깐 기도했다? ถ้าสมมติว่าทำการกวาดลานเนี่ยแล้วก็อธิษฐานแบบนี้ 제가 보기엔 하나님 보시기엔 그가 가장 소중한 죄. ในเวลาแค่สั้นๆในตรงนั้นเนี่ยอาจารย์คิดเลยว่าคนคนนั้น 그런 사람들이 그런 생각들이 모여서 ถ้าเป็นคนแบบนี้นะคะแล้วความคิดแบบนี้มีความคิดแบบนี้มารวมกัน 이루어지는 것이 교회입니다. ที่แบบเนี้ยแล้วก็คนที่มีความคิดแบบนี้มารวมกัน 이렇게 겉으로 보기에는요 직분을 보면 다 다를 수 있어요. ภายนอกที่เราเห็นถ้าดูที่ตำแหน่งมันจะต่างกันออกไปได้ 목사도 있고 장로도 있고 권사도 있고 다 달라요. ทั้งคือมีทั้งศิริบาลมีทั้งผู้ปกครองมีทั้งมัคคณาธิการ 은사가 다른 것처럼 직분도 다 달라요. อาจจะเป็นเพราะว่าของประธานที่ต่างกันหน้าที่หรือตำแหน่งที่มีก็ต่างกัน 근데 하나님 안에서는 แต่ 하나예요. สำหรับพระเจ้าแล้วใครที่อยู่ในพระเจ้าคือเป็นหนึ่งเดียวกันหมด 그래서 저와 여러분들은요 อย่างเพราะแบบนี้นะคะพวกเราทุกคน 진짜 이 한 몸이요 한 지체라는 사실이요 ในความจริงที่ว่าเราเนี่ยอยู่ในร่างกายเดียวกันและเป็นอวัยวะที่เป็นอวัยวะเดียวกัน 진짜 믿어질 때 더 큰 은사를 향해서 우리가 나갈 수 있는 ต 거예요. อนที่เราเชื่อในเรื่องนี้นะคะเราจะได้รับของประทานที่ 더 큰 은사는 뭐냐면요 อะไรคือของประทานที่ใหญ่ยิ่งกว่า 눈에 보이는 하나님이 주신 은사 중에 ในบรรดาของประทานเนี่ยที่พระเจ้าประทานให้แบบที่ต่างมองเห็น 믿음, 소망, 사랑 그 중에 제일은 사랑이라. ความหวังนะคะความเชื่อและความรักในสามสิ่งเนี่ยความรักใหญ่ที่สุด 은사 중 가장 큰 은사가 있다면 사람을 사랑하는 거예요. ฉะนั้นถ้าพูดถึงของประทานนะคะที่ใหญ่ที่สุดหรือใหญ่ยิ่งกว่าก็คือความรักให้ที่มีต่อผู้คน 근데 이 더 큰 은사 사랑을 우리가 어떻게 해야 돼? 어떻게 받아들여야 되느냐? แต่ความรักตรงเนี้ยเราจะรับมันยังไง 하나님은 우리에게요 สำหรับพระเจ้านะคะพระเจ้า 완전한 성경 66권을 주셨어요. ได้ประทานพระคัมภีร์66เล่มที่สำเร็จสมบูรณ์ให้กับเรา 이 완전한 성경 66권은요 และพระคัมภีร์ทั้งที่สำเร็จสมบูรณ์66เล่ม 하나님이 아닌 성삼위일체 하나님이에요. ไม่ใช่แค่พระเจ้านะคะแต่เป็นพระเจ้าตรีภูมิภาค 복음인데 어떤 복음이냐? 오직 ไม่ใช่แค่ข่าวประเสริฐแต่ 그리스도의 복음이에요. เป็นข่าวประเสริฐของพระคริสต์เท่านั้น 영생인데 어떤 영생이냐? 구원받은 영생이에요. แต่เป็นชีวิตนิรันดร์แบบไหนเป็นชีวิตนิรันดร์ที่ได้รับความรอดแล้ว 저와 여러분들이 사랑을 받은 더 큰 은사를 받은 사랑이 더 큰 은사라고 인정이 되려면 어떻게 해야 되느냐? ถ้าเราได้รับความรักแล้วต้องการที่ยอมรับว่าความรักเนี่ยเป็นของ 내게 성경 66권이 완전해야 되고 내게 기준이 돼야 돼요. เราต้องให้พระคัมภีร์ทั้ง66เล่มนี้สำเร็จสมบูรณ์ในเราแล้วก็ต้องให้พระคัมภีร์เนี่ยเป็นมาตรฐานของเรา 성경이 아니군 여러분들이요 이 말씀을 이해할 수가 เพราะ 없어요. ถ้าไม่ใช่พระคัมภีร์นะคะเราไม่มีทางเลยที่จะเข้าใจพระชนะนี้ 그래서 여러분들이 성경을 볼 때요 ฉะนั้นเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ 그리스도로 보여줘야 돼요. เราจะต้องมองเห็นโดยพระคริสต์ 그리스도만 남아야 เรา 돼요. จะต้องหลงเหลือเอาไว้เพียงแค่พระคริสต์ 그러면 แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น 그리스도로 되어지는 거예요. เราก็จะสำแดงหรือว่าออกมาเป็นแค่พระคริสต์เท่านั้น 이게 은사 중에 가장 큰 นี่ 은사입니다. ก็คือของประทานค่ะที่ใหญ่ยิ่งกว่าในของประทานทั้งหมด 그때요 우리도 모르게요 และ 가장 좋은 길이 보여요. เราจะมองเห็นทางที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้มาก่อนก็ตาม 그게 오늘 읽진 않으셨지만 12장 31절의 결론입니다. ซึ่งอันนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้อ่านนะคะแต่เป็นบทสุดท้ายเลยในบทสรุปของบทที่12นี้บทข้อที่31 우리가 길을 가다 보면 정말 좋은 길인지 아닌지 어떻게 합니까? ทางที่เราจะไปเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันเป็นทางที่ดีหรือมันเป็นทางที่ไม่ดี 좋은 길인 줄 알고 갔는데 เราเนี่ยตอนที่เราไปเราก็คิดว่ามันเป็นทางที่ดีเลย 그게 나쁜 길일 수도 있어요. แต่แท้จริงในทางที่เราคิดว่าดีมันจะเป็นทางที่ไม่ดีก็ได้ 그게 틀린 길일 수도 อาจ 있어요. จะเป็นทางที่ผิดพลาดก็ได้ 우리는 우리 수준으로 알 수 없어요. โดยระดับของเราเองนะคะไม่มีทางที่จะรู้ได้ 그래서 우리가 가장 좋은 길을 갈 수 있는 방법이 뭐냐? งั้นวิธีการค่ะที่เราจะสามารถไปในทางที่ดีเนี่ยได้คือวิธีการไหน
우리가 이 사실을 가지고 가는 ใน 거예요. การที่เราไปพร้อมกับถือครองความจริงนี้ 그러면 그 길은 แล้วทางนั้น 나와 상관없이 승리의 길이요. มันจะกลายเป็นทางแห่งชัยชนะโดยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา 그 길은 옳은 แล้ว 길이에요. ทางนั้นแหละจะเป็นทางที่ถูกต้อง 중요한 건 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร 그러나 그게요 때로는 실패의 길로 บางครั้งเนี่ยทางเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นทางที่ 보여질 수 있어요. ล้มเหลว 그 증거가 누구냐? หลักฐานพยานนั่นคือใครครับ 예수님이잖아요. พระเยซู 33세의 젊은 나이로 죽으셨어요. พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์นะคะตอนที่อายุยังหนุ่มอยู่เลยตอน33 ปี 가난한 목수의 집에서 พระ 태어나셨어요. องค์เกิดนะคะในครอบครัวที่มีพ่อเป็นช่างไม้ที่ยากจน 주변 사람들로부터 배반을 당했어요. เป็นคนที่ถูกทรยศนะคะหรือหักหลังจากผู้คนรอบข้าง 가장 큰 고통으로 저주로 표시되는 십자가에서 죽으셨어요. พระองค์สิ้นพระชนม์โดยความทนทุกข์จากไม้กางเขนในที่ที่ทุกคนเห็นว่ามันเป็นที่ที่ต้องถูกสาปแช่ง 그럼 영적인 사실을 모르는 사람들은 และคนที่เขาไม่รู้จักความจริงทางฝ่ายวิญญาณ 그건 실패의 길이고 저주의 เขา 길이잖아요. ก็มองเห็นแน่นอนว่าทางเนี้มันเป็นทางที่ล้มเหลวเป็นทางแห่งถูกสาปแช่ง 근데 그 예수님이 가신 길이 저와 여러분들한테도 실패의 길입니까? แต่สำหรับพวกเราเนี่ยทางที่พระเยซูคริสต์ไปเรายังมองเห็น 아니요. 가장 승리의 길이에요. มันเป็นทางแห่งชัยชนะที่สุด 우리가 그걸 믿는 게 งั้นการที่เราเชื่อเรื่องนี้ 믿어지는 은혜가 การที่เราได้รับพระคุณที่ทำให้ถูกเชื่อได้ 신령한 것 중에 가장 큰 신령한 นั่น 거예요. ก็คือสิ่งที่มาจากพระวิญญาณนะคะที่ใหญ่ที่สุดในสิ่ง 그래서 우리는 이 사실을 오늘 알고 끝나는 게 และ 아니라 วันนี้ค่ะความจริงเนี่ยเราไม่ใช่รู้แล้วก็จบลงแค่วันนี้ 알고 알라 이 얘기는 การ 뭐냐면요. ที่บอกว่ารู้แล้วเข้าใจรู้แล้วรู้อีกเนี่ยหมายความว่าอย่างไร 최상급이에요. 최상급. หมายถึงส่วนที่แบบดีที่สุดเลยดีที่สุด 우리는 오늘 알고 끝나는 것이나 알고 내일 또 알고 내일 모레 또 알고 ไม่ใช่แค่เรารู้แล้วก็จบไปนะวันนี้เรารู้พรุ่งนี้เรารู้อีกแล้วก็วันอีกวันเราก็รู้แล้วก็รู้อีก 계속해서 알아야 되는 เรา 거예요. จะต้องรู้ต่อไปเรื่อยๆอาเมน 이것만이 사실이고 이것만이 เพ 진실이라면요. ราะว่าเนี่ยมีเพียงแค่เรื่องนี้เท่านั้นที่เป็นสัจจะและเป็นความจริง 우리는 오늘 또 알고 내일 또 아는데 전혀 지루하지 แต่ 않아요. วันเนี้ยเราก็รู้พรุ่งนี้เราก็รู้อีกนะเราจะไม่เบื่อเลย 왜냐? 이 안에 생명이 있고 우리 안에 생명이 있기 เพ 때문에. ราะว่าในนี้มีชีวิตนะคะและในพวกเรานั้นมีชีวิต 우리에게 생명을 주신 거, 그 그리스도 안에 우리에게 생명을 주신 거 그거보다 더 큰 신령한 건 ดั 없어요. งนั้นมันไม่มีสิ่งที่มาจากพระวิญญาณไหนนะคะที่ใหญ่ยิ่งกว่าการที่มีชีวิตแล้วในพระคริสต์ 여러분들은 더 이상 하나님의 음성을 환상 속에서 듣고 เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าไปฟังเนี่ยพระสุรเสียงพระเจ้าในนิมิตในความฝัน 뭐 몸이 뜨거워지고 หรือว่าตัวเรามันต้องร้อน 그건 체질일 뿐이지 정확한 기준이 분명히 สิ่ง 있으시면 นั้น 돼요. เป็นแค่แบบเรื่องอุปนิสัยเราเท่านั้นนะคะแต่มาตรฐานที่แท้จริง 우리는 완전한 걸 받은 거예요. เราได้รับสิ่งที่สมบูรณ์แล้ว 우리는 완전하지 않지만 하나님은 우리에게 완전한 걸 เรา 주셨어요. อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะคะแต่สิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรานั้นสมบูรณ์แล้ว 그 오직 그리스도를 날마다 알고 알아가는 แล้วเราจะต้องรู้จากพระเยซูคริสต์ทุกวันแล้วก็อยากจะรู้ไปอีกทุกๆวัน 그래서 하나님의 이 시대의 언약인 774 237에 귀하게 쓰임 받는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. ทุกคนในพระนามของพระเยซูคริสต์นะคะขอให้เราเป็นตัวเอกเป็นตัวหลักที่สำคัญนะคะในการถูกใช้เพื่อภารกิจ774-237 하나님 감사합니다. ที่ทำด้วยกันค่ะข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 신령한 것을 알고 또 알게 하시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่พระองค์ทำให้เรารู้จักสิ่งที่มาจากพระวิญญาณและทำให้เรารู้อีกเกี่ยวกับสิ่งที่มาจากพระวิญญาณ 날마다 반복되어지는 것이 아니라 ขอให้สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นอย่างซ้ำๆในชีวิตของเรา 날마다 은혜가 되어지게 하여 ขอให้ 주옵소서. กลายเป็นทุกคุณที่เกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตของเรา 예수 그리스도 이름으로 เราขอ 기도드립니다. ทำทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ 아멘.